สวัสดีทุกคนครับแมวจรที่สนามหลวงครับพอเทลงปุ๊บเนี่ยมันกินน้ำครับแต่คือน้ำมันสำคัญนะครับผมอาหารมันกินข้างหนึงอยู่ไม่ได้แต่น้ำมันต้องกินเรื่อยๆนี่ครับผมเจอขับผ่านมาผมทำให้มันกินเดี๋ยวย้ำให้เพิ่มนิดนึงนะผมแล้วใหม่คลิปหน้านะครับผมให้ดูสั้นๆครับเทลงไปแล้วกินน้ำก่อนเลยใส่หิวน้ำแล้วใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ